ปีที่2/8เลขที่23ค่ะวันนี้หนูจะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องการกัดเซาะนะคะค่ะภาพนี้นะคะก็คือการกัดเซาะของน้ำทะเลซึ่งทำให้เกิดหน้าดินถล่มโดยเกิดจากการที่คลื่นของน้ำทะเลมากระทบกับหน้าดินจึงทำให้เกิดการถล่มของหน้าดินค่ะฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงนัชการบุญทำไม่เจ็บช้ำ